แซ่บจำกินยังไงจะแซ่บมันจะมีเครื่องนะพี่น้องเอาละจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายเด้อจ้าเด้อที่ให้กำลังใจมาตลอดเลยจ้าเอาละจ้าสวัสดีจ้า